สวัสดีครับทุกคนวันนี้จะมาลองซ่อมเครื่องปั่นน้ำผลไม้ซึ่งมีอาการเสียบปลั๊กแล้วไฟแสดงสถานะติดแต่เมื่อกดปุ่ม power เครื่องไม่ทำงานมอเตอร์ไม่หมุนและไม่มีเสียงใดๆจากอาการเบื้องต้นนี้แสดงว่าไฟ220โวลต์เข้าตัวเครื่องแล้วแต่อาจไปถึงหรือไม่ถึงมอเตอร์ก็ได้เรามาหาสาเหตุของอาการเสียไปพร้อมกันครับก่อนอื่นก็ต้องเปิดเครื่องดูภายในให้เห็นถึงมอเตอร์และสวิตช์ก่อนเมื่อเห็นภายในของเครื่องแล้วเรามาดูการทำงานของเครื่องปั่นกันไฟจะเข้ามาที่สวิตช์หน้าเครื่องก่อนแล้วค่อยไปที่คอนแทคสวิตช์แล้วไปที่มอเตอร์ปุ่มสวิตช์หน้าเครื่องเป็นแบบกดติดกดดับซึ่งมีสเปคค่อนข้างสูงลองดูด้านหลังสวิตช์นี่คือสเปคของมันรองรับกระแส15แอมป์250โวลต์ที่ต้องรองรับกระแสถึง15แอมป์ก็เป็นเพราะมันต้องรับโหลดตอนมอเตอร์เริ่มทำงานซึ่งต้องการกระแสสูงมากกว่าตอนปั่นปกติมากต่อไปเครื่องจะทำงานได้ก็ต้องให้คอนแทคสวิตช์ทั้ง2ตัวนี้ถูกกดก่อนจากการใส่ถ้วยปั่นให้ไปกดสวิตช์ทั้ง2ตัวนี่ก็เป็นระบบความปลอดภัยของเครื่องที่จะไม่ให้เครื่องทำงานเมื่อไม่มีการวางกดถ้วยปั่นให้ลงล็อกเรามาลองวัดค่าโอห์มของสวิตช์พาวเวอร์ดูว่าเสียหรือไม่เมื่อกดปุ่มเปิดแล้ววัดค่าความต้านทานไม่เป็น0แสดงว่ามันเสียนะครับลองวัดตัวคอนแทคสวิตช์ทั้ง2ตัวตอนที่สวิตช์ถูกกดได้ความต้านทานเป็น0แสดงว่าคอนแทคสวิตช์ทั้ง2ตัวทำงานปกติโอเคนะครับดังนั้นจุดที่เสียแน่นอนก็คือสวิตช์เปิดปิดเครื่องนะครับเดี๋ยวจะลองเปิดดูด้านในสวิตช์เพื่อดูสาเหตุว่ามันเกิดจากอะไรเมื่อเราถอดสวิตช์ออกมาแล้วเรามาดูด้านในกันดูด้านในตรงหน้าคอนแทคจุดนี้สิครับมีรอยไหม้และพลาสติกตัวสวิตช์ก็มีลักษณะเหมือนเริ่มละลายบางส่วนน่าจะเกิดจากการอาร์คของหน้าคอนแทคที่แตกกันไม่สนิทเนื่องจากรอยไหม้ดำของหน้าคอนแทคทำให้มันเกิดความร้อนกรณีนี้เป็นสวิตช์ที่พอหาซื้อของใหม่มาเปลี่ยนได้ด้วยราคาที่ไม่สูงแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นสวิตช์ที่หาซื้อยากหรือจำเป็นต้องซ่อมเครื่องเพื่อให้กลับมาใช้ใหม่ได้โดยเร็วก็จะลองซ่อมดูได้ครับผมจะทำความสะอาดหน้าคอนแทคและตกแต่งพลาสติกที่ละลายไปบางส่วนเพื่อให้มันกลับมาใกล้เคียงเดิมมากที่สุดความสะอาดของหน้าคอนแทคน่าจะใช้ได้ละผมจะเจาะรู4รูทั้ง4มุมตามจุดที่เป็นจุดเดิมแล้วจะใช้ลวดเส้นเล็กรัดทั้ง4มุมเอาไว้ให้แน่นหนาเพราะถ้าใช้กาวอย่างเดียวกลัวว่าจะอยู่ได้ไม่นานเมื่อเจาะรูเสร็จก็ทากาวและใช้ลวดรัดไว้ทั้ง4มุมให้แน่นเรามาวัดดูว่าสวิตช์ใช้งานได้ปกติหรือยังวัดความต้านทานได้0ตอนกดสวิตช์แสดงว่าใช้งานได้ครับงั้นเราก็ประกอบปรับมันเลยบัดกรีสวิตช์กลับประกอบชิ้นส่วนและจัดเรียงสายไฟให้ดีแล้วเรามาทดสอบเครื่องปั่นดูกันครับเครื่องปั่นกลับมาใช้งานได้ปกติก็สรุปว่าเครื่องปั่นที่มีอาการกดปุ่ม power แล้วเครื่องไม่ทำงานกรณีนี้เกิดจากปุ่ม power เสียเพียงอย่างเดียวครับคราวนี้ถ้าต้องการซื้อสวิตช์ใหม่มาเปลี่ยนต้องหาสวิตช์กดติดกดดับตามสเปคเดิมคือ250โวลต์15แอมป์ T85 TH3 ซึ่ง T85 ก็คือใช้งานได้ถึงอุณหภูมิ85องศาเซลเซียส TH3 บอกว่ามันเป็นสวิตช์สำหรับงานหนักรับโหลดมอเตอร์ได้หรือถ้าเราหาสวิตช์ที่ตามสเปคนี้ไม่ได้ก็ต้องหาสวิตช์ที่มีสเปคสูงกว่านะครับเพราะมันต้องทำงานเปิดปิดระบบที่ต้องการกระแสสูงในช่วงแรกที่อาจเกิดการอาร์ภายในได้สูงมันจึงต้องออกแบบมาเฉพาะงานแบบนี้ถ้าใช้สวิตช์ที่สเปคต่ำกว่าอาจทำให้มันเสียง่ายหรือเกิดไหม้ได้ง่ายนะครับลองซ่อมเองทำให้รู้มากขึ้นลดค่าใช้จ่ายค่าซ่อมไม่ต้องซื้อเครื่องใหม่ถ้าเพื่อนๆเจอปัญหาคล้ายๆกันก็ดูเป็นแนวทางได้นะครับถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของเราด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ